ดีค่ะมาพบกับสาวน้ำมนต์อีกแล้วนะคะตามคำเรียกร้องเลยวันนี้ก็จะหยิบยกเสื้อลายนี้นะคะเป็นลายยอดฮิตอีกหนึ่งลายที่เพื่อนๆพี่ๆได้ถักลงใน Facebook หลายๆท่านเลยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอลายนี้นะคะในเวอร์ชั่นของสาวน้ำมนต์อาจจะแตกต่างนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามแบบก็จะตามนี้เลยค่ะแล้วก็เราจะปล่อยแขนลักษณะนี้นะคะเป็นแขนบานพิ้วค่ะเราจะเพิ่มดอกตรงช่วงปลายแขนแค่นั้นเอง ก่อนอื่นต้องขออนุญาตใช้ชื่อคลิปว่าดอกหทัยหยาดทิพย์นะคะ เพราะว่าเราแลดูแล้วมันจะเหมือนดอกหัวใจนะคะ หัวใจหรือหทัยหยาดทิพย์นะไม่รู้ที่ไทยมีปลูกหรือเปล่า ตัวที่ถักอยู่นี้นะคะ เราไม่แนะนำให้มือใหม่ใช้ไหมที่กอเรียงแบบนี้ค่ะ อันนี้ถักออกมาแล้วสวยจริง แต่ว่าถ้ามือใหม่นะไม่แนะนำเพราะว่ามันจะถักยากนิดนึงนะคะ แนะนำให้ใช้ไหมที่ตีเกลียวดีกว่าเนาะแต่อันนี้งานถักออกมาแล้วสวยจริงค่ะลายก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะเราถัก38 ถึง 40ใส่ได้แต่จริงๆแล้วคอแบบนี้นะคะคุณสามารถขึ้นได้เท่ากันเลยจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ช่างสมมุติว่าคุณไซส์36 34ลงมานะคะคุณจะเชื่อมรักแร้ช่วงนี้ก็ได้แต่เราถักออกมาขยายออกมาจนถึงประมาณ19นิ้วนะคะเราจะถักเล็กกว่าไซส์ของเรานิดนึงเวลานั้นงานมันจะยืดหยุ่นแล้วใส่เข้ารูปกว่านะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะนี่ค่ะแต่ถ้าใครอยากได้แขนสั้นก็สามารถถักปรับได้นะคะหรือใครต้องการแขนกระบอกก็ปรับเป็นแขนกระบอกสุดตรงนี้แล้วก็ถักริมหรือถ้าใครอยากได้ตามภาพต้นคลิปเลยนะคะก็ถักบานๆออกเสร็จแล้วก็มาหุบตรงปลายนะคะแต่เรามีหลายตัวแล้วลักษณะแขนหุบตรงปลายเราต้องการแขนลักษณะนี้ค่ะถ้าใครชอบก็ตามมาเลยค่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราเลือกใช้ไหมฝ้ายเส้นก็ประมาณ18อ้วนๆหรือเกือบ20นะคะใครไม่มีประมาณนี้ก็ใช้เส้น20ก็ได้นะคะส่วนเข็มเราเลือกใช้เข็มหัวใหญ่กว่าไหมนิดนึงก็ประมาณเบอร์1ได้นะคะหรือใครไม่มีก็ 1.5 ก็ได้ค่ะใกล้เคียงแล้วก็ตัวงอถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เข็มกัดหรือไหมต่างสีที่ไม่ใช่สีที่เรากำลังถักนะคะอันนี้เราใช้สีนี้สำหรับจุดเริ่มต้นแล้วก็อีก3สีเดียวกันเพราะว่าเราจะถักงานเป็นมุม4มุมนะคะตามภาพข้างต้นเขาขึ้นงานเป็นโซ่ใช่ไหมคะอันนี้เราถักขึ้นเป็นห่วงอันนี้มันง่ายมากๆสำหรับการนับโซ่อันนี้มือใหม่ก็สามารถถักตามได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักเป็นห่วงกันเลยค่ะคล้องไหมเป็นวงกลมดึงผ่านเหลือหางไหมไว้เล็กน้อยนะคะเอาไว้จับเราจะขึ้นโซ่4ก่อนค่ะสำหรับห่วงแรกเสร็จแล้วก็พันเข็มปักลงในโซ่แรกนะคะดึงขึ้นมาปลดจะได้ห่วงเล็กๆแบบนี้ค่ะตั้งแต่นี้ต่อไปเราก็จะถักโซ่3แล้วก็พันเข็มนะคะปักแทงผ่าน2เส้นหรือจะแทงเข้าไปในห่วงก็ได้นะคะแต่เราชอบแทงผ่าน2เส้นโซ่3หมดเลยนะคะต่อไปนี้นี่ค่ะแทงผ่าน2เส้นดึงผ่านปลดเราก็จะได้ห่วงลักษณะเล็กๆอย่างนี้นะคะการขึ้นเป็นห่วงมันจะนับง่ายค่ะให้เพื่อนๆถักไปทั้งหมด72ห่วงนะคะเราได้ถักห่วงเป็นจำนวน72ห่วงตามความต้องการแล้วนะคะทีนี้ก็ให้เพื่อนๆรูดงานค่ะระหว่างงานบิดรูดงานมาถึงจุดแรกเราก็ปักเข็มลงแล้วก็ดึงผ่านเราจะถักลงในด้านโซ่นะคะมันจะมีด้าน F หรือพอ1คออยู่ข้างในคอนะคะเราจะถักลงด้านโซ่ค่ะให้เราเลื่อนเข็มเข้ามาในห่วงดึงผ่านอันนี้คือเราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะหางไหมแล้วก็เก็บไปด้วยเราจะถักงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วให้พันเข็มค่ะปักลงไปในห่วงเดิมดึงขึ้นมาปลด2ค้างไว้นะคะอีก1ครั้งค่ะปักลงไปดึงขึ้นมาปลด2มี3ห่วงดึงผ่าน
เราจะถักโซ่3เราชอบเก็บหางไหมไปด้วย เวลาเราถักโซ่งานมันก็จะอยู่ตัวโดยไม่ต้องมานั่งเก็บหางไหมที่หลังนะคะ เราถักโซ่3เสร็จแล้วก็ให้ทำลักษณะเดิมค่ะ ปัก F นะคะดึงขึ้นมามี2ห่วงลงไปในห่วงเดิมค่ะอันนี้คือมุมที่1นะคะถัก3ครั้งรวบพร้อมกันอันนี้คือมุมแรกเราก็จะติดสีเขียวนะคะนี่คือมุมที่1ของเรา1ลายนะคะเราจะใช้งานอันนี้มุมไม่เกี่ยวนะคะเราจะใช้1 2 3 4 5 1ช่องลายเราจะใช้5ห่วงนะคะตรงนี้เราจะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันเข็มค่ะเว้น2ห่วงปักลงในห่วงที่3ค่ะปัก F 3หลักนะคะ1 2 3ช่องถัดไปก็ F 3หลัก1 2 3ช่องถัดไปก็ F 3หลัก1 2 3นี่คือ1ช่องลายนะคะ1 2 3 4 5มันจะถูกใช้5ห่วงให้ได้ลักษณะนี้ค่ะช่องลายถัดไปเราก็ถักโซ่7นะคะ1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วให้พันเข็มค่ะเว้น2ห่วงปักลงไปในห่วงที่3ถัก F 3หลักเหมือนเมื่อกี้นี่ค่ะ F 3หลัก3ช่องถัดไปแล้วก็ F 3หลักลงในช่องถัดไปขั้นงานด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เว้น2ห่วงปักลงไปปลด2ค้างไว้ค่ะครั้งที่2ปลด2ค้างไว้ครั้งที่3ปลด2ค้างไว้รวบพร้อมกันขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F 3หลักรวบลงไป3หลักรวบพร้อมกันนี่คือมุมที่2ของเรานะคะเราจะแบ่งแขน2ดอกค่ะเราก็เอามาร์กติดนี่คือมุมที่2แขนนะคะ2ดอกต่อไปเราจะถักจากมุมนี้ถึงมุมนี้ค่ะเราจะแบ่งตรงนี้เป็นชิ้นหน้าเราจะใช้4ดอกนะคะก่อนอื่นก็ถักแบบนี้ค่ะโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พันเข็มค่ะเว้น2ห่วงเหมือนเดิมถัก F ลง3ช่องถัดไปช่องละ3หลัก2 3ได้ครบ3ช่องก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7เว้น2ห่วงแล้วก็ปักลง3ห่วงถัดไปนะคะก็จะได้ช่วงลายที่2ให้ถักแบบนี้จนครบทั้ง4ช่วงลายค่ะเราถักงานออกจากมุมที่2เป็นจำนวน4ช่องลายทีนี้เราจะถักมุมลักษณะนี้นะคะเป็นมุมที่3โซ่7แล้วก็พันเข็มเลยค่ะเว้น2ห่วงปักลงในห่วงที่3ปัก F ปลด2ค้างไว้ทำ3หลักแล้วก็รวบพร้อมกันหลักที่2หลักที่3รวบขั้นงานด้วยโซ่3นะคะตรงมุมแล้วก็ถักไปที่เดิม3หลักรวบเหมือนเดิมรวบแล้วก็เอามาร์กติดมุมที่3ไว้นะต่อไปเราก็จะถักแขนฝั่งนี้นะคะ2ช่องลายถักออกจากมุมก็คือโซ่7 1 2 3 4 5 6 7
แล้วก็เว้น2ห่วงปักลงในห่วงที่3ห่วงละ3หลักด้วย F นะคะถักไปให้ครบ2ลายค่ะถักครบ2ลายเราก็ถักมุมนะคะพันเข็มเว้น2ห่วงปักลงในห่วงถัดไป F 3หลักรวบพร้อมกันขั้นงานในมุมด้วยโซ่3แล้วก็ F 3หลักรวบลงในช่องเดิมหรือในห่วงเดิมนั่นเองเอามาร์กมาติดนี่คือมุมที่4นะคะต่อไปก็จะเป็นด้านหลังความยาวก็จะ4ช่องดอกเหมือนด้านหน้าเราก็ถักออกจากมุมโซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วเว้น2ห่วงปักลง3ห่วงถัดไปด้วย F 3หลักทุกช่องถักยาวไปจนถึงจุดสีเขียวมุมที่1เราถักครบ4ลายเราก็จบแถวด้วยโซ่7แล้วก็ปักลงไปบนจุดรวบตรงมุมแรกนะคะดึงผ่านเราก็จะได้ชิ้นหน้าหลัง4ช่องลายแล้วก็แขนซ้ายขวา2นะคะต่อไปเราจะถักแถวที่2เราก็เลื่อนเข็มเข้ามาในห่วงตรงมุมแล้วก็ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F ลงไปที่เดิมดึงขึ้นมาปลด2ค้างไว้อีก1ครั้งปลด2รวบหมดขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิม3หลักรวบพร้อมกันเราขึ้นงานตรงมุมแบบเดิมนะคะต่อไปเราจะถักออกจากมุมด้วยโซ่3แล้วก็ให้พันเข็มหรือ F นะคะปักลงบนโซ่4เห็นไหมคะเป็นโซ่7แถวที่แล้วกึ่งกลางก็คือโซ่4ปลดออกมาขั้นงานด้วยโซ่3แล้วเราก็ถัก F ลงไปที่เดิมเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3ทีนี้ในช่วงลายตรงนี้หลายๆท่านปักลงบน F เลยแบบนี้นะคะมันก็สวยดีไปอีกแบบแต่สาวน้ำมนต์จะถักนะคะเว้น1หลักนะคะงัดหลักที่2ขึ้นมาดึงขึ้นมาให้ยาวๆก่อนให้เท่ากับตรงนี้นะคะแล้วก็ปลด2ปลด2เราก็จะได้งานลักษณะนูนขึ้นมานะคะหลักถัดไปค่ะงัดขึ้นมาปลดงัดเราจะเว้นแค่หลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะนี่ค่ะงัดดันขึ้นมาดึงขึ้นมาให้มันเท่ากันก่อนแล้วก็ปลดนี่นะคะถ้าใครไม่ถนัดก็ให้ปักลงบน F ได้นะคะเพียงแค่แถวนี้เราจะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแถวนี้เราก็จะได้เหมือน F 7ตัวนะคะถักออกจากลายด้วยโซ่3แล้วก็ถักลักษณะนี้ค่ะลงบนโซ่4ขั้นงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมแล้วก็โซ่3อีก1ครั้งนะคะพันเข็มเว้นหลักแรกงัดหลักที่2ดึงขึ้นมาให้สูงเท่ากันก่อนนะงานเราจะได้ฟูเท่ากันนี่แล้วก็ปลดอย่าลืมว่าเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะเดี๋ยวถักเพลินถักลืมเนี่ย2 4 6 7 1 2 3แล้วก็ถักเหมือนเดิมลงไปในโซ่4เราจะถักให้ดูแค่นี้นะคะแล้วก็จบที่มุมด้วยโซ่3แล้วก็ถักมุมลงไปค่ะ F 3หลักรวบพร้อมกันในมุมขั้นโซ่3หมดเลยนะคะแล้วก็ F 3หลักลงที่เดิมรวบพร้อมกันนี่ค่ะลายของเราจะได้ลักษณะนี้นะคะพ
พอฝั่งนี้ก็เริ่มทำตั้งแต่ต้นเลยค่ะก็คือถักออกจากมุมด้วยโซ่3แล้วก็งัดหลักที่2นะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายถักเหมือนกันค่ะวนไปเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดมุมค่ะเราถักวนรอบคอจนมาถึงจุดจบแถวหรือมุมที่1นะคะเราก็จบแถวด้วยโซ่3ปักเข็มเข้าไปตรงจุดรวบผ่าน3เส้นนะคะดันไปด้านหลังดึงไหมผ่านจบแถวค่ะต่อไปแถวที่3ก็ปักเข็มเข้าไปในห่วงดึงผ่านเราจะขึ้นงานเหมือนเดิมตรงมุมก็คือโซ่3แทน F หลักแรก F อีก2หลักรวบพร้อมกันขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถัก F 3หลักรวบพร้อมกันลงไปที่เดิมในแถวนี้นะคะเราจะถักออกจากมุมโซ่3เหมือนเดิมเสร็จแล้วให้ F ลงในช่องโซ่3ตรงนี้หลักที่1ขั้นด้วยโซ่2 F หลักที่2ลงที่เดิมขั้นด้วยโซ่2เราจะถักแบบนี้4ครั้งนะคะ F หลักที่3ขั้นด้วยโซ่2 F หลักที่4นี่ค่ะเราจะได้ F ขั้นด้วยโซ่2แบบนี้นะคะเราจะได้4หลักแล้วก็มี3ช่องจะไปลายก็โซ่3ทีนี้เราก็ถักลักษณะเดิมค่ะพันเข็มเว้นหลักแรกไปงัดหลักที่2ขึ้นมาดึงขึ้นมาสูงๆให้เทียบเท่าตรงนี้นะคะให้เทียบเท่าโซ่ตรงนี้เลยนี่ค่ะดึงขึ้นมาในแถวนี้ก็จะเหลือ5หลักนะคะอย่าลืมว่าต้องเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายค่ะนี่นะคะทีนี้ก็เริ่มถักแบบนี้โซ่3แล้วก็ถัก F 4หลักขั้นด้วยโซ่2ลงไปในช่องนี้แบบนี้ค่ะถักเวียนรอบจนจบแถวเราถักจนมาสุดแถวตอนจะจบแถวเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะคะโซ่3แล้วค่อยไปดึงผ่านกับจุดรวบของมุมแบบนี้ค่ะต่อไปแถวที่4ค่ะเลื่อนเข็มเหมือนเดิมขึ้นมุมด้วยโซ่3แทน F หลักที่1เช่นเดิม F อีก2หลักรวบพร้อมกันโซ่3 F 3หลักรวบลงไปที่เดิมแล้วถักออกจากมุมก็จะโซ่3แล้วในช่อง3ช่องนี้นะคะเราจะถัก F ลงไป1 2 3 4ประมาณ4หลักนะคะใครจะปลดเข็มแล้วมาปักลงหลักแรกแล้วก็ดึงผ่านแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะได้เป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดลักษณะนี้นะคะคล้ายๆกระดอกเล็บมือนางที่สาวน้ำมนต์เคยสอนนะคะตรงนี้ที่ว่าเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดค่ะตรงนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่5เสร็จแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะในช่องถัดไป F 4หลักใครไม่อยากปลดเข็มก็พลิกงานค่ะแล้วก็ปักลงกับ F ตัวแรกดึงผ่านโซ่5แล้วค่อยพลิกงานมาก็จะได้ลักษณะเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมในช่องสุดท้ายหรือช่องที่3 F 4ครั้งพลิกงานปักลง F หลักแรกนี่ค่ะเสร็จแล้วก็โซ่3นี่นะคะงานเราตรงนี้ก็จะได้เหมือนเม็ดข้าวโพด3เม็ดอยู่ในช่องนี้นะคะตรงนี้ก็จะขั้นงานด้วยโซ่5เสร็จแล้วในลายก็ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่3เสร็จแล้วนะพันเข็มเว้น1หลักปักลง3หลักถัดไปดึงขึ้นมาปลดตัวลายของเราก็จะเริ่มชัดเจนแล้วนะคะครบ3อย่าลืมว่าเว้นหลักสุดท้ายกับหลักแรก1ครั้งค่ะโซ่3แล้วก็ถักเหมือนเม็ดข้าวโพดลงไป
F 4 หลักดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อนนะคะเสร็จแล้วก็พลิกงานลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลาปลดเข็มนะแต่ถ้าใครอยากจะปลดเข็มก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดครบ4 หลักปลดเข็มปักลงไปในหลักแรกดึงผ่านแบบนี้มันก็จะเสียเวลาปลดเข็มนะคะเราจะถักพลิกงานไปเลยโซ่3เราจะถักให้ดูอีก1 ครั้งค่ะเว้นหลักแรกดันในหลักที่2ขึ้นมาหลักที่3หลักที่4ในแถวนี้เราจะเหลือ3 หลักนะคะถักวนไปจนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่3แล้วก็ดึงผ่านกับจุดรวบของมุมนะคะในแถวต่อไปแถวที่1 2 3 4แถวที่5เลื่อนเข็มเข้าไปในห่วงดึงผ่านขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F อีก2 หลักรวบพร้อมกันรวมโซ่ก็เป็น F 3 หลักขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ทำ F 3 หลักรวบพร้อมกันเหมือนเดิมออกจากมุมก็โซ่3ในช่องโซ่5นี่นะคะเราจะถัก F 6 หลักลงไปดึงขึ้นมายาวๆค่ะ2 3 4 5 6ทีนี้ก็พันเข็มค่ะ F 6 หลักลงในช่องโซ่5ถัดไปเลย1 2 3 4 5 6เราจะได้ช่องละ6 หลักนะคะรวมทั้งหมดเป็น12 หลักนั่นเองสำหรับถักลายขึ้นใหม่ตรงนี้นะออกจากตัวลายนี้ก็โซ่3ให้เราพันเข็มปักลงไปในหลักที่2เว้น1 หลักซ้ายขวานะคะแถวนี้ก็จะเหลือ1 หลักค่ะอยู่บนนี้นะเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็เริ่มถัก F 6 หลักลงในโซ่5 2 3 4 5 6ช่องถัดไปก็ F 6 หลักนี่นะคะก็โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้ค่ะลงบนนี้งัดขึ้นมาเว้นซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเหลือ1 หลักนะคะแล้วก็โซ่3ถักดอกถัดไปค่ะตรงไหนถึงมุมก็ถักมุมนะคะถักวนรอบจนจบแถวถักยาวมาจนสุดแถวนะคะก็อย่าลืมจบงานด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านตรงจุดรวบผ่าน3 เส้นค่ะดึงผ่านสำหรับคลิปนี้เราก็ขอค้างงานไปแค่นี้ก่อนนะคะถ้าได้รับความรู้จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ